มาถึงประเด็นร้อนในเช้าของวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม 2565 ครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นเนื่องจากว่าเราจะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับซัมเมอร์มีนาแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีช่วงรอยต่อก็จะมีลมหัวกุดเกิดขึ้นลมหัวกุดนี้เป็นภาษาอีสานนะฮะลักษณะคล้ายๆกับพายุทอร์นาโดครับแต่ว่าเป็นทอร์นาโดแบบขนาดย่อมๆนะครับถ้าเผื่อเป็นอเมริกานี่เขาเรียกว่าพายุทอร์นาโดถ้าเผื่อทางด้านฝั่งเอเชียนี่เขาเรียกว่าพายุไซโคลนแต่ของอีสานบ้านเฮาเรียกว่าพายุลมหัวกุดครับแล้วก็นับวันจะมีความรุนแรงขึ้นนะฮะตัวลมหัวกุดนี้ครับบางทีเรียกว่าเป็นพายุทอร์นาโดย่อมๆเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับเมืองหมอแคนนะฮะแดนหมอลำเมืองหมอแคนนะฮะที่ขอนแก่นครับเมเนเจอร์ออนไลน์มีการรายงานบอกว่าลมหัวกุดโหมซัดตลาดขายของป่า3ครั้งภายในสัปดาห์เดียวครับชาวบ้านเชื่อเป็นเพราะว่าไม่ทำบุญก่อนเปิดตลาดอันนี้เป็นความเชื่อในเรื่องราวของคนท้องถิ่นนะครับส่วนจะจริงหรือไม่ยากต่อการพิสูจน์ครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดขายของป่าตำบลพลเพชรอำเภอมันจาคิรีครับวิ่งหนีตายครับวิ่งหันหน้าไปทางไหนวิ่งไปทางนั้นครับหลังจากเกิดเหตุนะครับลมหัวกุดโหมพัดเข้ามาอย่างไม่มีปีไม่มีขลุ่ยไม่มีกีตาร์และก็ไม่มีคีย์บอร์ดเลยครับผมซัดเต็นท์ปลิวขึ้นไปติดสายไฟฟ้าแรงสูงจนไฟฟ้าช็อตที่ตอกสมอปักไว้กับดินอย่างแน่นหนาเผยตลาดแห่งนี้เพิ่งเปิดได้เพียงแค่สัปดาห์เดียวก็เกิดเหตุแล้วถึง3ครั้งด้วยกันเชื่อเป็นเพราะไม่ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเปิดค้าขายครับนี่เป็นความเชื่อเฉพาะอีสานบ้านเฮาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโดยทางด้านผู้สื่อข่าวของเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานแบบกระเฮี้ยนกระหือรือครับบอกว่าเมื่อเย็นวันที่ 26 มีนาคมก็คือเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ในสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปภาพนาทีที่ลมพายุหรือว่าลมหัวกุดได้พัดเอาเต็นท์ทั้งหลังครับปลิวขึ้นไปติดสายไฟฟ้าแรงสูงจนทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตและก็มีประกายไฟลุกไหม้ทำเอาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและก็ชาวบ้านที่มาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อของในตลาดขายของป่าตำบลพลเพชรอำเภอมันจาคิรีจังหวัดขอนแก่นนะครับตาค้างเลยครับพากันวิ่งหนีตายกันโอลหม่านโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณบ่าย3:15 นาทีครับทีนี้จากการพูดคุยกับนางสาวชลทิศเกียรติคงอายุ 29 ปีเจ้าของคลิปและก็ผู้ที่โพสต์คลิปภาพดังกล่าวก็เล่าว่านะครับก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ละคนกำลังเลือกซื้ออาหารการกินอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นของป่าที่ชาวบ้านไปหามาขายกันตามปกติจู่ๆครับก็ได้เกิดลมพายุที่ชาวบ้านเรียกว่าลมหัวกุดครับพัดมาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้าพัดหมุนคล้ายกับพายุงวงช้างครับก่อนที่จะพัดเอาเต็นท์ที่กางไว้ให้แก่ชาวบ้านแล้วก็หอบเอาข้าวของปลิวขึ้นไปพาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเกิดเสียงไฟฟ้าช็อตดังสนั่นครับเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยนะครับตนแล้วก็ชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันวิ่งหนีตายสิครับเอาชีวิตรอดหลังจากนั้นไม่นานพายุก็สงบลงจึงพากันออกสำรวจความเสียหายพบว่ามีเต็นท์ถูกลมหัวกุดพัดพังไป2หลังแล้วก็มีรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายถูกเสาเต็นท์ตกลงมากระแทกใส่ครับเราไปดูภาพกันนะฮะอันนี้เป็นการพัดเต็นท์พาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนไฟฟ้าช็อตดังนะฮะนี่ฮะเปียเปียเปียเลยนะครับนี่ครับพอไปเชื่อมนะฮะไฟฟ้าก็ลัดวงจรครับอันนี้เต็นท์นะครับแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นมาฟาดเอากับรถยนต์ของพ่อค้าแม่ค้าทีนี้ครับนางสาวชลทิศก็เล่าไปด้วยเสียงกระหืดกระหอบบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณนักข่าวเพราะว่าหลังจากที่เปิดตลาดซื้อขายของป่าแห่งนี้ในราวเพียงแค่สัปดาห์เดียวได้เกิดลมหัวกุดพัดมาแล้วถึง3ครั้ง3คราวด้วยกันที่น่าแปลกใจคือทุกครั้งที่เกิดเหตุจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับเหมือนหนึ่งว่าเป็นการนัดหมายกันครับนั่นคือเวลาประมาณบ่าย3ครับแล้วลักษณะของการเกิดเหตุก็แบบเดิมครับคือไม่มีสัญญาณเตือนจู่ๆก็มีลมพัดเข้ามาโดยที่ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยครับชาวบ้านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็เชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนของเจ้าที่เจ้าทางและก็สัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณนี้ครับเพราะว่าก่อนที่จะมีการปรับปรุงพื้นที่ในบริเวณนี้เป็นตลาดทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยบนบานไว้ว่าจะมีการประกอบพิธีทำบุญให้แก่เจ้าที่เจ้าทางแต่มาถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีการทำกันครับอีกทั้งยังมีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านอีกว่า
บริเวณตลาดนัดแห่งนี้เมื่อประมาณ 20-30 ปีก่อนนี้เคยเป็นป่ารกแล้วก็ถนนยังเป็นลูกรังอยู่คุณพรเคยเกิดเหตุนะคุณพรนะยิงกันตายแล้วก็นำศพนี่มาเผานั่งยางอยู่ที่บริเวณนี้แล้วก็เหตุการณ์ที่พายุเกิดขึ้นแบบเดียวกันถึง3 ครั้งนี่ชาวบ้านเชื่อว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับนี่ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนี้ครับส่วนผู้ฟังหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้จะเชื่อหรือไม่ก็ต้องโปรดใช้ดุลยพินิจแทนครับลมหัวกุดนี่ก็เป็นภาษาอีสานนะครับซึ่งในช่วงหลังมานี้ลมหัวกุดนะครับจะพัดเร็วแล้วก็แรงขึ้นครับเร็วแล้วก็แรงขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับถี่ขึ้นด้วยครับอาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิอากาศแปรปรวนแล้วก็บ่าย3อาจจะเป็นเพราะคือทั้งวันนี้คืออากาศร้อนมันอบอ้าวนะครับพออบอ้าวแล้วถึงระดับหนึ่งนะครับมันก็อาจจะมีการพัดนะครับก่อให้เกิดการเป็นลมพายุขึ้นมาแทนที่ได้ครับคือพัดขึ้นสู่เบื้องสูงแล้วก็กลายเป็นลมหัวกุดไปนะเพราะว่าจะเกิดจากอากาศร้อนนี่ครับแล้วก็ปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ทางด้านจังหวัดขอนแก่นครับปรากฏว่าอยู่ใกล้กันกับเรานี่ก็เกิดขึ้นเหมือนกันที่นี่ครับเป็นพายุถล่มที่ครับอันนี้ไม่ใช่ลมหัวกุดแล้วครับเป็นพายุถล่มครับนะฮะเป็นพายุถล่มเราไปดูกันนะครับจากทางด้าน Managerial ออนไลน์มาสู่ทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับพายุถล่มครับทำเอาปั๊มน้ำมันนะครับโอ้โหครับเจอศึกหนักเลยพนักงานเองก็หนีตายระทึกกับจากลมหัวกุดกลายเป็นพายุครับนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮาเหมือนกันจากขอนแก่นไปที่จังหวัดมุกดาหารครับเมื่อโดยมีสมาชิก Facebook ครับชื่อว่าชลิตาชูนิดนะฮะคาดว่านะฮะคุณชลิตาชูนิดครับได้มีการโพสต์คลิปสุดระทึกเกิดพายุถล่มในพื้นที่บ้านเหล่าหลวงครับนิคมคำไส้จังหวัดมุกดาหารโดยจุดที่อยู่ในคลิปครับเป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วก็ในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ฝนกำลังตกหนักครับแล้วก็มีพายุพัดอย่างรุนแรงจนหลังคาพังถล่มลงมาทับรถน้ำมันที่อยู่นะฮะได้รับความเสียหายขณะเดียวกันพนักงานก็วิ่งหนีตายครับเข้าหลบในที่ปลอดภัยข้าวของก็กระจัดกระจายส่วนทางปั๊มน้ำมันได้มีการตัดไฟเพื่อความปลอดภัยครับนะฮะทีนี้เราก็จะไปหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไปก็มีชาวโลกออนไลน์นะครับเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะครับเป็นพายุถล่มแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าจะเป็นตามความเชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ทางด้านขอนแก่นเขาบอกว่าไม่มีการบนเจ้าที่เจ้าทางแต่อันนี้พายุถล่มนะฮะปั๊มน้ำมันครับเราไปดูกันภาพนะฮะนี่ครับหลังจากที่ถล่มแล้วก็พัดลงมานะฮะก็รถขนน้ำมันแล้วครับผมที่จอดอยู่นะฮะแล้วก็รวมทั้งนิสภาพครับสภาพของปั๊มนะฮะที่ก็ล้มระเนระนาดแล้วครับผมเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากทางด้านจังหวัดจากนครพนมไปที่ทางด้านมุกดาหารครับนี่ปั๊มน้ำมันแต่ก็น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันขนาดเล็กคือไม่ใช่ปั๊มใหญ่น่าจะเป็นปั๊มขนาดเล็กของชุมชนนั้นครับแต่ก็ได้รับความเสียหายครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเขาเรียกว่า climate change นะครับตอนนี้ครับต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับกับเรื่องราวของพายุในช่วงนี้เป็นช่วงที่รอยต่อนะครับการจากหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนครับทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนกลางอาวุธครับเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็ขณะเดียวกันเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับสามารถที่จะเลือกได้ครับเขามีโชว์รูมให้คุณเลือกเลยครับแล้วก็จะมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ตอนนี้น้ำมันราคาแพงหลายคนก็หันกลับมานะครับติดตั้งแก๊สอีกครั้งหนึ่งครับไปได้เลยนะครับนอกจากนั้นเขาก็จะมีการให้บริการล่าสุดนี้เป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชน
เปิดบริการและทุกวันครับ2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับตั้งแต่การให้บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนนะครับการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV และก็รวมไปถึงนะครับการรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ด้วยและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้และก็ขณะเดียวกันนะครับตัวเราก็กลับบ้านกลับออฟฟิศไปเมื่อเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็จะโทรแจ้งคุณทุพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสง่ายจริงๆครับโทรสอบถามครับ062-201-5510อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราและช่างเขาจะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจะสบายตานะครับไม่พอตัวเรายังสามารถเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมทั้งชนิดของเลนส์ได้ด้วยนะครับเป็นเลนส์กระจกเลนส์มัลติโค้ดหรือว่าเลนส์โปรเกรสซีฟราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่ว่าเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับแต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราสินค้าโอท็อประดับ5 ดาวนะครับซึ่งมีจำหน่ายที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5 แยกวารินนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศนะครับสามารถที่คนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองยี่ห้ออื่นมาก่อนแบรนด์อื่นมาก่อนพอมาใช้สูตรต้นตำรับนี่ครับอุ้ยถึงใจครับจังสีนะแม้จังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่มีทั้งแบบขวดใหญ่ขวดกลางแล้วก็แบบโรลออนนะครับบางคนนี่เสียบคาดังไว้เลยนะครับเพราะว่าชอบมากครับกับน้ำมันเหลืองสตวินตราต้นโพนี่ครับ